วัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ Urbanism ครับรายการที่จะชวนคุณไปออกแบบชีวิตในเมืองนะครับมีความสุขทั้งในและก็นอกบ้านกับป๋อ Urbanist ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับรายการทาง YouTube นี้ด้วยนะครับถ้าพูดถึงชีวิตในเมืองนะครับหลายๆคนก็ต้องคิดถึงคอนโดมิเนียมฮะวันนี้เราอยู่กันที่ New Noble แจ้งวัฒนะครับจุดที่เป็นเด่นๆของคอนโดมิเนียมที่ทำให้แบบเราคุ้นชินกับคอนโดมิเนียมเนาะก็คือเรื่องของโลเคชั่นเพราะว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เรียกว่าจับจองพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนาะแล้วก็ทำให้เรามีสะดวกสบายมากขึ้นในการใช้ชีวิตนะครับรวมถึงหลายๆที่ก็แบบว่ามีคอมมูนิตี้ที่อยู่ข้างๆเนาะซึ่งสามารถใช้ชีวิตได้แบบว่าสนุกมากขึ้นนะครับการมีแชร์สเปซครับไม่ว่าจะเป็นยิมรวมใช่ไหมฮะมีเรื่องของลาวจ์ที่แบบว่ารีแลกซ์รวมถึงห้องสมุดแล้วก็ห้องทำงานหลายๆคนตอนนี้กำลังทำงานที่บ้านอยู่หรือว่า work from home ใช่ไหมฮะวันนี้เรามาจัดห้องทำงานกันดีกว่าดูสิว่า work from home ในสไตล์ของ Urbanism จะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วตามผมไปที่ The Library ได้เลยครับถ้าพูดถึงการ work from home นะครับข้อดีของมันก็คือว่าเรามีเวลามากขึ้นใช่ไหมฮะโดยเฉพาะเราไม่ต้องออกไปผจญรถติดแล้วก็มลภาวะต่างๆทำให้เรามีเวลาสำหรับตัวเองมากขึ้นฮะวันนี้ Urbanism ขอชวนมาจัดห้องทำงานครับถ้าพูดถึงการออกแบบแล้วเนี่ยเราก็ต้องนึกถึง Interior ใช่ไหมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญครับ Interior จาก The Exterior ครับยินดีต้อนรับน้องฝ้ายครับจาก The Exterior ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะโอเคสวัสดีอีกรอบหนึ่ง Exterior แปลว่าอะไรอ่ะ Exterior เนี่ยจริงๆความหมายของมันนะก็คือมาจากคำว่าสตูดิโอค่ะสตูดิโอเหมือนแบบเป็นแบบสตูดิโอจัดงานศิลปะแกลเลอรี่แต่คือด้วยความที่อยากเท่ก็เลยเพิ่มคำว่าดีข้างหน้าเข้าไป The Exterior นี่เป็นที่มาให้มันดูหรูขึ้นมาหน่อยของแต่งบ้านแต่ละชิ้นเนี่ยคือมันมีความยูนิคของมันเหมือนผลงานศิลปะแล้วคือเมื่อแบบมันมาอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเราเป็นแบบอาร์ตสตูดิโอที่แบบว่าแบบเหมือนแหล่งโชว์ผลงานมาดูกันดีกว่าว่าจะจัด work from home ยังไงแบบ The Exterior ดีกว่าครับตอนนี้ก็จะแบบมาแนะนำกันดีกว่าว่าจัดโต๊ะทำงานกับ Urbanism กับ The Exterior เนี่ยเป็นยังไงมาค่ะเริ่มจากมีตรงนี้ที่เราชอบมีก็ซื้อแผ่นแบบนี้เนาะเอามาวางไว้ในกรณีที่คุณแบบว่ามีของที่คุณแบบว่าอยากที่จะวางแต่ก็ไม่สามารถจะแบบวางบนโต๊ะแล้วมันแบบไม่ไหวนะก็วางแบบนี้ได้โคมไฟถ้าถนัดทางด้านขวาก็ไว้ทางด้านซ้ายแบบนี้ก็จะให้แสงสว่างต้องมีอะไรอีกส่วนทางด้านนี้ก็คืออาจจะเป็นวางดอกไม้เพิ่มความสดชื่นให้กับห้องทำงานนิดนึงค่ะอันนี้เราเลือกดอกที่มันแบบดูเป็นแบบเม็ดส่วนตัวอินทีเรียชอบดอกอะไรคุณฝ้ายถ้าฝ้ายเองก็ชอบดอกไฮเดรเนียนะคะรู้สึกว่ามันดูแบบน่ารักดีอ่ะมันสีมันมีความหลากหลายอ่ะมันรู้สึกแบบคือเราสามารถเล่นอะไรได้เยอะชอบแล้วก็สามารถวางหนังสือได้ฝั่งงานคอมพิวเตอร์เราก็จะชอบวางไว้ตรงนี้สมมุติแบบโต๊ะมันใหญ่เนี่ยข้อดีก็คือว่าเราสามารถจะแบบนะก็คือกางแบบได้แบบนี้โดยเฉพาะที่เป็นแบบนักออกแบบเนี่ยต้องการโต๊ะใหญ่ๆนิดนึงถูกใจมากใช่เลยสเก็ตตรงนี้ดูแบบอะไรตรงนี้ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดแนะนำโต๊ะใหญ่ๆถ้า work from home แล้วมีพื้นที่ที่บ้านเนี่ยเนาะก็เรียกว่าโต๊ะหนึ่งสำหรับทำงานก็ได้แล้วก็อีกโต๊ะหนึ่งโต๊ะยาวๆเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น meeting ทำงานฝั่งนี้meeting ฝั่งนี้อันนี้ meeting สำหรับ6ที่นั่งประมาณ1.80 ความยาว1.80 ได้ใช้ meeting ก็ได้หรือว่าจะเป็นการ material board หรือว่าจะวางของก็ได้ช่วยจัดเชลฟ์ข้างหลังดูดีกว่าว่าเทรนด์ในปีหน้าเป็นแบบไหนแล้วก็ดีไซน์เป็นแบบไหนมาดูกันดีกว่าว่าจัดแบบไหนนะครับลองมาจัดกันดูดีกว่าฮะว่า The Exterior จะจัดอย่างไรบ้างเริ่มด้วย2อันนี้มาเริ่มที่เชลฟ์แรกเลยค่ะก็เลือกเพิ่มแอดโทนสีทองเข้าไปนิดนึงออกแนวโมเดิร์นหน่อยขาวเทาดำค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีนี้ก็ต้องมีที่ขั้นหนังสือใช่ค่ะเพิ่มกรอบรูปเข้าไปรูปน่าสนใจเพราะว่าหลายคนก็ต้องมีรูปของที่บ้านรูปแฟนรูปแบบฝั่งนี้เราก็อาจจะเป็นหนังสือค่ะอะไรอย่างนั้นใช่ค่ะก็จะได้ความรู้สึกว่าดูเล่นระดับนิดนึงใช่ค่ะแล้วก็อาจจะตกแต่งด้วยตัว
ค่าหนังสือ ก็ต้องมีที่ค่าหนังสือใช่ไหม ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นคริสตัลสักนิดนึงค่ะเราเลือกมาเพราะว่ามานี่มันเป็น energy ที่ดีในการทำงาน ใช่ค่ะคนก็เชื่อว่าแบบว่ามันเป็นแบบทำให้เงินทองไหลมาเทมางานเข้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ค่ะมันรู้สึกถึงความกระฉับกระเฉงจริงเรารู้สึกกระตือรือร้นในการทำงานดีค่ะอาจจะเป็นเซรามิกอะไรอีกเล็กๆอีกสักหน่อยทำให้สีมันออกมาทีเดียวกันเนาะมีสีทอง ใช่ค่ะสีดำสีเทาใช่ไหมใช่ค่ะก็คือจะเป็นในแนวนี้ค่ะมาถึงต่อไปนะครับพอเราจัดข้างหลังเรียบร้อยแล้วเทรนด์ของปีนี้จะเป็นยังไงในการจัดก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นในแนวสีเอิร์ธโทนค่ะแล้วก็จะเป็นพวกสีขาวเทาดำค่ะแล้วก็คือมีเทรนด์ทองเนี่ยมีนะพอพูดถึงเรื่องสีก็ต้องเป็นเรื่องแบบว่าไลฟ์สไตล์เนาะคนปีนี้ก็แบบเป็นปีที่แบบว่าคนมันน่าจะกลับมาทำงานดังนั้นสิ่งที่ทำให้งานมันดีเงินดีก็คือเรื่องของฮวงจุ้ยแน่นอนขาดไม่ได้แน่นอนมีอะไรบ้างที่ DST แนะนำว่าแบบคือจริงๆสมัยก่อนเวลาพูดถึงฮวงจุ้ยมันก็จะเป็นแบบอ็อบเจกต์ที่มันแบบว่าดูแบบโบราณแต่ DST เนี่ยมีของที่แบบมีการ modify เรียบร้อยแล้วให้มันแบบอยู่บนโต๊ะแล้วมันสวยก็เลือกอะไรที่มันดูรูปทรงที่มันดูโมเดิร์นขึ้นค่ะก็เริ่มที่ตัวแรกเลยพี่ปอยิปทีค่ะก็คือตัวนี้เป็นคริสตัลค่ะคริสตัลก็คือในด้านความเชื่อของฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็จะเชื่อว่ามันจะกระจายแบบสะท้อนสิ่งที่มันดีๆเข้าหาเราก็คือแบบอะไรที่มันไม่ดีมันก็จะแบบออกไปค่ะและที่สำคัญคือมันเป็นฟรอสแบบเนี้ยสวยใช่ค่ะเราก็สามารถเล่นกับรูปฟอร์มทรงกลมของมันด้วยก็ได้ใบแปะกล้วยมีอะไรหรือเปล่าเรื่องความจำหรือเปล่าความจำหรือเปล่ามันเป็นการแบบว่าก็คือได้เชฟฟอร์มที่สวยด้วยใช่ค่ะก็คือแบบพอมันวางรวมกันเนี่ยมันก็ได้แบบสีทองจังหวะที่ดีคริสตัลแบบนี้ใช่ค่ะถัดมาตัวถัดไปค่ะลูกโลกใช่ค่ะก็ลูกโลกเนี่ยทางด้านฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็จะเชื่อกันว่ามันจะเสริมในเรื่องของวิสัยทัศน์สติปัญญาความเฉียบแหลมก็คือเหมือนแบบเท่ารู้เท่าทันคนประมาณนี้ค่ะรวมถึงฟอร์มที่มันแบบดูหนักแน่นแบบนี้อะไรอะครับเนี่ยเราก็อาจจะใช้รูปฟอร์มอะไรที่มันแบบอาจจะเป็นวัสดุที่ทำจากหินก็ได้ค่ะแล้วก็จะรู้สึกถึงความหนักแน่นมั่นคงแต่ในอีกแง่นึงเนี่ยคือมันก็อาจจะสื่อได้ว่างานหนักก็ได้นะงานหนักแต่งานหนักเงินก็มีเยอะเหมือนกันก็ได้อยู่ถือว่าน่าจะดีสำหรับปีนี้นะครับขอบคุณสำหรับ DSTeria นะครับวันนี้มาจัดให้เราดูทั้ง2สไตล์ตั้งแต่แบบคลีนแบบ Mid Modern Century นะฮะแล้วก็เป็นแบบว่า Modern Contemporary ต้อนรับสู่ปีนี้ที่เรียกว่าทุกคนน่าจะแบบกลับมาทำงานลูกค้าเยอะๆนะฮะ DSTeria ทำอะไรบ้างคะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็คือมีออกแบบอินทีเรียนะคะแล้วก็เป็นสไตลิสต์จัดพ็อปให้กับพวกโรงแรมคอนโดหรือว่าคนที่ต้องการที่จะมีโชว์รูมอย่างเงี้ยค่ะก็คือรับจัดโอเคส่วนช่องทางที่ตอนนี้เรียกว่าทุกคนแหละน่าจะกรูกันเข้ามาก็คือโซเชียลมีเดียใช่ค่ะตอนนี้ฝากติดตามก็คือจะมี Instagram แล้วก็ Facebook ค่ะ @tilia.decor ค่ะขึ้นให้ตรงนี้เนาะโอเคได้เลยสำหรับวันนี้นะฮะUrbanism ก็ต้องขอบคุณ DSTeria แล้วก็น้องฝ้ายนะครับที่มาจัดให้เราดูถึง2แบบ2สไตล์ด้วยกันนะฮะสำหรับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นติดตามใน Urbanism นะครับรายการที่พาคุณไปออกแบบชีวิตในเมืองทำให้ชีวิตทั้งในและนอกบ้านมีความสุขนะครับวันนี้ปอเองสวัสดีลาไปก่อนขอบคุณมากๆขอบคุณน้องฝ้ายอีกทีนึงครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ